วันนี้เรามีเมนูไข่สก็อตเขียวหวานทรงเครื่องมาฝากคุณผู้ชมค่ะเริ่มด้วยใส่เนื้อหมูติดมันบดลงในภาชนะตามด้วยน้ำพริกแกงเขียวหวานราโลโบน้ำตาลทรายและใบโหระพาซอยคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างเบามือนำส่วนผสมที่ได้มาหุ้มไข่ต้มยางมาตูมให้นิดเตรียมไว้ค่ะเทแป้งชุบทอดราโลโบและขนมปังป่นปรุงรสราโลโบลงในภาชนะนำไข่ลงคลุกกับแป้งชุบทอดราโลโบให้ทั่วจากนั้นชุบลงในไข่ไก่ตีพอแตกและคลุกกับขนมปังป่นปรุงรสราโลโบให้ทั่วนำลงทอดโดยใช้ไฟอ่อนทอดจนไข่และเนื้อหมูสุกเหลืองตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันจัดไข่สก็อตเขียวหวานทรงเครื่องใส่ภาชนะสำหรับเสิร์ฟรับประทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ราโลโบเพียงแค่นี้ก็เสร็จพร้อมรับประทานกับเมนูไข่สก็อตเขียวหวานทรงเครื่องเพียงแค่มีโลโก้ติดบ้านไว้ไม่ว่าเมนูไหนก็เป็นไปได้